Lumaitoke presents. That moment takes you to the lifestyle of fishing in Thailand. Martuk Ching Liu Gap. Liu Mai Tok short film. Tuk Ching Luyong Mi Gring Jai Cry. สวัสดีนานาทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามารับชมช่องลิวไม่ตอกตามหัวข้อหน้าปกนะครับที่ผมขึ้นเอาไว้ว่าการตกปลาในฤดูร้อน ประเทศไทยเองนะครับก็ยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนนะครับที่ทุกคนย่อมรู้อยู่แล้วว่าปีนี้มีอุณหภูมิที่สูงมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาในปัจจุบันนะครับในเขตสมุทรสาครที่ผมอยู่นะครับก็จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ42องศานะครับในช่วงเย็นๆนี่ประมาณ5โมงเย็นนี่ก็ยังอยู่ที่ประมาณ39องศาอยู่แต่ละจังหวัดนะครับแต่ละพื้นที่ความสูงของพื้นที่นะครับมันก็จะมีจังหวัดบางจังหวัดที่สูงกว่าน้ำทะเลถ้ากับว่าเขาก็จะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่าในจังหวัดในที่ราบที่ไม่สูงจากระดับน้ำทะเลมากนักเนี่ยอุณหภูมิเขาก็จะมีความสูงมากกว่า42-44องศาเพราะฉะนั้นการตกปลาของเรามันย่อมเกิดปัญหานะครับมีหลายๆคนยังประสบปัญหานี้อยู่ในเรื่องของการที่เราออกไปตกปลาในช่วงวันหยุดนะครับในฤดูร้อนตรงนี้ปลามักจะไม่ค่อยกินหรือกินน้อยลงบางที่เนี่ยตั้งแต่เช้าจรดเย็นเนี่ยได้ปลาแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็เงียบไปถึงแม้ว่าจะขยันตีเหยื่อนะครับในการตกปลาหน้าดินหรือชิงหลิวเองก็ตามขยันทอเหยื่อคิดว่าเหยื่อตัวเองดีแล้วเหยื่อตัวเองเหมาะสมแล้วนะครับเหยื่อนี้ใช้ประจำไว้ใจได้เชื่อถือได้แต่ก็ผลปรากฏว่าไม่ได้ปลาตามที่คาดหวังเอาไว้ในช่วงฤดูร้อนนะครับมันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามาทำให้สภาพอากาศอุณหภูมิของน้ำและค่า pH ของน้ำมันเปลี่ยนแปลงไปด้วยคำว่าอุณหภูมิมันสูงผิดปกติโดยธรรมชาติแล้วนะครับปลาน้ำจืดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาที่เลี้ยงอยู่ในบ่อของเกษตรกรทั่วไปเป็นปลาที่อยู่ในห้วยหนองคลองบึงในเขื่อนเก็บน้ำนะครับต่างๆขนาดเล็กขนาดใหญ่ความจุน้ำแล้วแต่ว่ากี่ล้านลูกบาศก์เมตรหรือแม้กระทั่งปลาสวยงามที่เลี้ยงอยู่ในตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาทองปลากัดปลาหมอสีปลาปอมปลาดัวและอีกหลายๆชนิดนะครับที่เลี้ยงอยู่ในตู้ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิโลกที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมอุณหภูมิที่ปลาเขาอยู่ได้นะครับอุณหภูมิปกติเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน32องศา32องศาในที่นี้มันไม่ได้หมายรวมกับอุณหภูมิในชั้นบรรยากาศรอบๆตัวเรานะครับมันเป็นอุณหภูมิของน้ำเราต้องวัดกันในน้ำนะครับก็มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับเป็นคล้ายๆแท่งแก้วมีประหลอดสารประหลอดข้างในและมีขีดบอกองศาเหมือนคล้ายๆกับที่วัดไข้นะครับหนีบจักรแล้พวกนี้ในปัจจุบันก็ทันสมัยนะครับมีอุปกรณ์การยิงสแกนอ่านค่าความร้อนคล้ายๆกับตอนที่ช่วงโควิดระบาดก็จะเป็นคล้ายๆปืนยิงตรงหน้าผากนะครับเพื่อวัดอุณหภูมิ
ตัวดีเลยครับมาพี่เบิ้มมาแล้วครับพี่เบิ้มมาแล้วความสวยงามของการตกชิงหลิวนะครับสายคลองเบิ่มๆเลยครับในเรื่องของอุณหภูมิถ้าหากว่ามันเกิน32องศาเกินขีดจำกัดของปลาที่เขาอยู่ได้เนี่ยมันจะมีกระบวนการหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับเลี้ยงลูกด้วยนมเองก็ตามจะมีกระบวนการเมตาบอลิซึมเกิดขึ้นทันทีกระบวนการเมตาบอลิซึมคืออะไรคือการหายใจถี่ๆเป็นจังหวะเร็วขึ้นนะครับเพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอหล่อเลี้ยงหัวใจนะครับกระแสเลือดต่างๆถ้ายังนึกภาพไม่ออกถ้านะหลายคนเนี่ยที่เลี้ยงไก่ชนไก่ไข่ไก่พวกนี้สังเกตได้เวลาอากาศมันร้อนไก่ก็จะสยายปีกออกแล้วก็อ้าปากนะครับแล้วก็บริเวณใต้คอไก่ก็จะกระเพื่อมเลยพึบนั่นคือเขาเรียกว่ากระบวนการเมตาบอลิซึมนะครับคนเองก็เช่นกันโดยเฉพาะนักกีฬาที่ออกกำลังกายวิ่งเตะฟุตบอลนะครับเมื่อออกซิเจนในร่างกายมันไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายของคนเราก็มีกระบวนการเมตาบอลิซึมคือเราจะหายใจแรงขึ้นหายใจถี่ขึ้นนะครับเพื่อสูดเอาอากาศเอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงร่างกายในปลาเองก็เช่นกันในเมื่ออุณหภูมิน้ำมันสูงกว่า32องศาเนี่ยขึ้นไปถึง36-37พวกนี้ปลาเขาจะมีปฏิกิริยามีกระบวนการเมตาบอลิซึมเกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะครับเกิดขึ้นอย่างรุนแรงอาจถึงช็อกตายได้ต๊อกอีก1ตัวครับ1ตัวโอ้ยหลุดโอ้ยใช้ดีด้วยหลุดชิปโอ้ยฟองฟอดเลยไซส์อีกหนึ่งไซส์กำลังน่ารักไซส์นะครับถ้าเกิดเกินขีดความจำกัดที่ปลาเขารับได้เพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบโดยตรงกับการตกปลาในฤดูร้อนกระบวนการเมตาบอลิซึมของปลาที่เกิดขึ้นนะครับเราสังเกตได้จากโอเปอร์คิวลัมนะครับโอเปอร์คิวลัมก็คือแผ่นที่ปิดเหงือกครับคือแก้มปลาเนี่ยจะมีแผ่นเปิดปิดเวลาเขาหายใจในเมื่ออุณหภูมิน้ำไม่เกิน32องศาเนี่ยกระบวนการเมตาบอลิซึมของปลาก็ยังหายใจปกติคือแก้มของเขาก็จะกระเพื่อมช้าๆเป็นจังหวะนะครับช้าๆเรื่อยๆก็คือหายใจได้ปกติมีออกซิเจนในน้ำเพียงพอต่อการหายใจดำรงชีวิตแต่เมื่อใดแล้วที่มีอุณหภูมิของน้ำที่สูงเกินกว่า32องศาประการแรกนะครับที่ปลาจะรักษาดุลยภาพของตัวเองได้นั่นก็คือลงไปหาชั้นน้ำนะครับที่มีอุณหภูมิต่ำลงบริเวณผิวน้ำริมตลิ่ง1 เมตรนะครับหรือ50 เซน80 เซน1 เมตร20พวกนี้อุณหภูมิของน้ำค่อนข้างที่จะสูงเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาบ่ายๆเองเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคนที่ตกชิงหลิวเพราะว่าเราตกหมายริมฝั่งบริเวณน้ำตื้นถ้าบริเวณนั้นเนี่ยครับไม่มีต้นไม้ใบหญ้ากอผักปุ้งหรือผักตบชวาเหมือนอย่างในคลิปนะครับโอกาสยากที่ปลาจะเข้ามากินเนื่องจากว่าบริเวณนั้นเนี่ยอุณหภูมิของน้ำค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการตกชิงหลิวเองเนี่ยก็ต้องใช้ระยะคันที่มันยาวขึ้นนะครับ45-54ยาวออกไปแล้วแต่พื้นที่หมายนะครับว่ามีความลึก
ท่าไหร่แต่ควรเกิน2เมตรนะครับควรเกิน2เมตรมันจะอยู่ในชั้นน้ำที่3น้ำจะแบ่งเป็น3ชั้นนะครับบริเวณผิวน้ำเนี่ยผมก็จะประมาณคร่าวๆให้นาได้พอเข้าใจโดยสังเขปนะครับอาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงก็คือน้ำจะแบ่งกันเป็น3ชั้นนะครับโดยวัดจากผิวน้ำนะครับลงไปประมาณสัก50 เซนถึง60 เซนหรือเมตรหนึ่งนะครับเอาง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆใน1เมตรจากผิวน้ำลึกลงไป1เมตรอุณหภูมิจะอยู่ในช่วงอุณหภูมิหนึ่งที่มีอุณหภูมิสูงหลังจาก1เมตรลึกลงไปเป็น2เมตรเนี่ยก็จะมีอีกชั้นน้ำหนึ่งที่อุณหภูมิต่ำกว่าผิวน้ำด้านบนและชั้นที่3นะครับชั้นพื้นดินเลยครับใต้น้ำก็จะมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างที่จะเย็นและปลาจะอยู่ได้ส่วนใหญ่แล้วปลาจะไปหลบอยู่ในน้ำชั้นที่3ก็คือความลึกของน้ำในช่วงเวลากลางวันนะครับตั้งแต่11โมงจนถึงบ่าย3โมงบ่าย4โมงเย็นเขาจะหยุดกินในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นจะเกิดความสงสัยให้กับน้าหลายๆคนว่าทำไมในช่วงบ่ายนี้ปลาทำไมเงียบจังหลายๆคนคงรู้โอ้น้ำมันร้อนแต่ลึกๆข้อมูลจริงๆนะครับยังไม่มีใครรู้นะครับอันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปอธิบายในช่วงฤดูร้อนถามว่ามีผลกระทบกับการตกหน้าดินไหมมันมีครับแต่รายละเอียดผมก็มีอีกแต่อันนี้ไม่ขอหยิบยกในเรื่องของหน้าดินเพราะว่าผมเน้นไปทางชิงหลิวมากกว่าส่วนเรื่องของหน้าดินนะต้องไปติดตามอาจารย์ท่านอื่นนะครับผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการตกปลาหน้าดินท่านอื่นที่เขาทำช่องสอนกันเรียนรู้ก็แล้วกันอย่างในหมายที่ผมนั่งในคลิปตอนนี้นะครับสังเกตได้ว่าด้านซ้ายมือนะครับจะมีกอผักบุ้งขนาดใหญ่คือภาพจะไม่เต็มถ้าคิดเป็นพื้นที่เนี่ยมันอยู่ประมาณสักเกือบ50 ตารางเมตรนะครับกอผักบุ้งนี่กอใหญ่มากประมาณ50 ตารางเมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมายใดนะครับที่เราไปตกปลาเนี่ยถ้าเห็นกอผักบุ้งกอผักตบชวาหรือมีต้นไม้ใหญ่ยื่นเป็นร่มเงาบังแดดนะครับไม่ให้แดดส่องกระทบผิวน้ำโดยตรงเนี่ยหมายนั้นมักจะมีปลาเข้าไปวนเวียนหลบอาศัยอยู่มันจึงเป็นโอกาสที่เราจะได้ตัวปลาถ้าหากว่าเราเจอหมายแบบนี้ดีกว่าหมายโล่งๆที่ไม่มีอะไรบดบังแสงแดดที่จะส่งผลกระทบกับผิวน้ำได้เลยคลิปนี้นะครับผมมานั่งอยู่บริเวณที่กอผักบุ้งเนี่ยคือไม่เกินความคาดหมายนะครับคลิปนี้ที่ผมมานั่งข้างกอผักบุ้งเนี่ยโดยที่ผมมาถึงหมายแล้วหมายนี้ผมมาเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกและไม่เคยมานั่งเลยเมื่อขับรถมาถึงเนี่ยผมได้เดินดูหมายหลายๆที่บริเวณนี้นะครับจอดรถแล้วก็เดินตะเวนเดินดูอยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเดินไปเดินมาเพื่อตัดสินใจดูหมายว่ามันครบองค์ประกอบของผมหรือไม่ที่ผมต้องการที่จะตกปลาการตกปลาของผมนะครับการเลือกหมายเนี่ยมิใช่ว่าหมายโล่งๆไม่มีคนตกหมายมันว่างนั่งสบายโล่งอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งเลยไม่ใช่ถึงแม้ว่าหมายนั้นนะครับจะมีคนเคยมานั่งตกเองก็ตามพื้นที่โล่งเตียนนะครับจอดรถสะดวกสบายบางทีผมก็ไม่ได้เลือกหมายนั้นเพราะมันไม่ครบองค์ประกอบที่จะสามารถทำให้ผมได้ตัวปลาผมจะดูทุกอย่างประกอบไปด้วยนะครับอย่างหมายตรงเนี้ยผมมั่นใจว่ามีปลาอยู่ใต้กอผักบุ้งแน่นอนและทุกคนก็คิดเหมือนผมเช่นกันทีนี้ไม่เพียงแต่อุณหภูมิความร้อนของน้ำนะครับที่จะมีผลกระทบกับการตกปลาโดยตรงยังมีปัจจัยอื่นมาร่วมด้วยนะครับถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยเราเจอกอผักบุ้งแล้วเจอกอผักตบชวาแล้วมีเจอต้นไม้ใหญ่ๆมีร่มเงาบังลงไปในน้ำแล้วเนี่ยแต่ทำไมยังไม่ได้ปลานะผมก็นั่งหาหมายตามที่น้าบอกตามที่ผมบอกมันมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับมาร่วมด้วยนั่นก็คือเรื่องของสีน้ำนะครับสีของน้ำในฤดูร้อนหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าแพลงก์ตอนบูมนะครับแพลงก์ตอนบูม
ก็คือเป็นแพลงก์ต้นพืชที่แขวนลอยอยู่ในน้ำนะครับมีลักษณะสีเขียวแหล่งน้ำทุกแห่งในประเทศไทยมีแพลงก์ต้นพืชแขวนลอยอยู่ในน้ำอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันมีจำนวนน้อยและกระจัดกระจายตัวนะครับจนเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ว่ามีหรือไม่มีแต่เมื่อใดแล้วมันเกิดสภาวะบูมขึ้นมาก็คือมีอุณหภูมิของน้ำที่มันสูงขึ้นมันไปเร่งให้แพลงก์ต้นพืชเนี่ยมันโตเร็วพอมันโตเร็วเราก็จะเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วครับว่าสีของน้ำจะเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยออกใสๆนะครับออกขุ่นนิดๆเมื่อแพลงก์ต้นมันเกิดขึ้นเยอะสะสมเยอะสีน้ำนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวอ่อนๆถ้าแดดแรงอีกสะสมไปหลายๆวันหลายๆอาทิตย์เนี่ยมันก็ยิ่งแตกตัวไปอีกมันก็สีน้ำก็จะเขียวขึ้นเรื่อยๆจนถึงเขียวแก่ก่อนที่แพลงก์ต้นพืชจะตายนะครับเขาจะรวมตัวเป็นแพรนะครับสีเขียวที่หลายๆคนหรือบางคนนะครับจะเรียกว่าขี้แดดสังเกตได้จากภาชนะใส่น้ำที่วางตากแดดอยู่นะครับนิ่งๆไม่มีใครไปทำอะไรกับมันเนี่ยมันก็จะมีขี้แดดลอยขึ้นมาเป็นแผ่นเป็นแพรสีเขียวนั่นคือการตายรวมตัวการตายของแพลงก์ต้นพืชไอการตายพวกนี้มันมีผลพอมันตายเสร็จมันก็จะจมลงไปอยู่ที่ใต้พื้นน้ำบริเวณหน้าดินแล้วก็เกิดเป็นก๊าซนะครับเกิดเป็นก๊าซออกมามากมายนั่นก็คือไนเตรตไนไตรพวกนั้นแพลงก์ต้นพืชนะครับประโยชน์ของมันคือนอกจากเป็นอาหารของปลากินพืชแล้วเนี่ยมันยังสามารถสร้างออกซิเจนให้กับน้ำนะครับที่เวลาในช่วงกลางวันเรารู้สึกว่าอ่อนเพลียเหนื่อยล้าเราอยากพักผ่อนแล้วก็ไปหาหลบนอนตามใต้ต้นไม้ใหญ่ไปปูเสื่อมีเตียงมีแคร่ไม้เอาไว้พักผ่อนในช่วงเวลากลางวันมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าสดชื่นนะครับหายใจโล่งคอเย็นสบายเนื่องจากต้นไม้ใหญ่พวกนี้ในช่วงเวลากลางวันเขาจะสังเคราะห์แสงเป็นอาหารและขายก๊าซออกซิเจนออกมาแต่ในเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะขายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแทนออกซิเจนฉะนั้นแล้วแพลงก์ต้นพืชในน้ำสาหร่ายในน้ำผักบุ้งผักตบชวาพืชน้ำต่างๆพวกนี้กระบวนการสังเคราะห์แสงไม่ได้แตกต่างจากต้นไม้หรือพืชที่อยู่บนบกเกิดขึ้นบนดินพวกนี้เหมือนกันในกลางวันเขาก็จะคายก๊าซออกซิเจนออกมาละลายในน้ำให้ปลาได้หายใจนะครับแต่ในช่วงกลางคืนผักตบชวาสาหร่ายแกมเขียวหรือแพลงก์ต้นพืชเขาก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามันมีผลอย่างไรเมื่อแพลงก์ต้นพืชเนี่ยครับมันเกิดมากมันเกิดจนน้ำเขียวเลยเขียวแบบเขียวเยอะมากๆเนี่ยพอถึงเวลาในช่วงกลางคืนนะครับไอแพลงก์ต้นพวกนี้พืชพวกนี้มันก็จะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาละลายในน้ำในช่วงเวลากลางคืนเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงเวลาเช้าเองเนี่ยปลาก็จะไม่มีอากาศหายใจนะครับในช่วงเวลาเช้าฉะนั้นในช่วงเวลาตอนเช้าเนี่ยปลาก็จะจับกลุ่มลอยหัวนะครับเป็นกลุ่มเป็นฝูงโดดน้ำตุ่มตามเพื่อรักษาดุลยภาพตัวเองโดยการที่ขึ้นมาหายใจเอาอากาศบริเวณผิวน้ำแทนเพราะว่าในน้ำเนี่ยไม่มีออกซิเจนละลายในน้ำอยู่เลยหรือมีไม่เพียงพอเราก็จะพบเห็นได้เสมอนะครับในช่วงเวลาเช้าที่เราไปถึงหมายในช่วงเช้าแล้วเนี่ยหรือบ่อตกไปก็ตามก็จะมีปลาขึ้นมาจับกลุ่มลอยหัวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสวายยี่สกปลานิลปลาตะเพียนต่างๆเพราะว่าในเมื่อก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกแพลงก์ต้นพืชหรือสาหร่ายเนี่ยคายออกมาในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยแล้วกลางคืนเองปลาก็หลับอยู่เพราะฉะนั้นการใช้ออกซิเจนในการหายใจปลาเนี่ยใช้ค่อนข้างน้อยจึงไม่มีผลกระทบนะครับแต่เมื่อปลาตื่นขึ้นมาแล้วก็อยากไปเยื่อนออกหาอาหารเนี่ยเขาก็ต้องใช้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นแต่ในน้ำมันไม่มีออกซิเจนไงมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์จึงจับกลุ่มลอยหัวขึ้นมาฮุบเอาอากาศบริเวณผิวน้ำแทนนะครับอุณหภูมิน้ำที่มันสูงขึ้นนะครับมันก็ส่งผลกระทบกับพวกเราที่เป็นนักตกปลานะครับจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราคือต้องการได้ตัวปลาให้ปลาเข้ามากินเหยื่อเราแต่ทีนี้มันมีเรื่องของอุณหภูมิความร้อนเรื่องของแพลงก์ต้นพืชนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยการกินของปลาในแต่ละวันทุกๆวันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลายๆคนเองเนี่ยที่ไม่ได้รู้ข้อมูลตรงนี้ก็ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาอาจจะเป็นเพราะเหยื่อเราทำมาผิดสูตรวันนี้ไปซื้อมาแล้วมันไม่ได้ก็เลยเอาตัวนี้มาแทนมันก็เลยผิดสูตรปลาไม่กินปลาไม่คุ้น
นะครับปลาไม่คุ้นเหยื่อต้องเอาเหยื่อที่เราตกประจำพอเปลี่ยนที่เปลี่ยนหมายเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเงียบตลอดเลยต้องใช้เหยื่อตัวเดิมแล้วเวลาทำหมายเองอ่อยเหยื่อเองก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาเอาเหยื่ออื่นมาตีเดี๋ยวมันจะเงียบพากันเงียบไปหมดเพราะว่าปลาไม่คุ้นกับเหยื่อปลาไม่ชินกับเหยื่อห้ามเอามาตีนะต้องใช้เหยื่อแบบนี้ต้องใช้กลิ่นแบบนั้นต้องผูกตะกร้อแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ไอสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมของนักตกปลาโดยทั่วไปนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายคนเลยครับเกิน 90% ที่ไม่มีใครรู้ในเรื่องนี้เพราะอะไรเราไปมุ่งเน้นที่เรื่องของเหยื่อมากกว่าการจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปแตกแยกออกกันไปสุดท้ายมันก็หลงทางนะครับยังจับจุดกันไม่เจอว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่คือมันวนเวียนอยู่กับเรื่องเหยื่ออย่างเดียวที่นักตกปลาปัจจุบันนี้เขาคิดกันโดยทั่วไปน้าลองเปิดใจฟังสิ่งที่ผมอธิบายดูนะครับว่าจริงหรือไม่จริงว่านักตกปลาที่เรารู้จักกันพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเนี่ยเป็นแบบนี้หรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยคิดแบบนี้หรือเปล่านาลองเปิดใจฟังนะครับว่าสิ่งที่ผมอธิบายมาทั้งหมดนะครับองค์ประกอบทุกอย่างมันมีส่วนสำคัญในการตกปลาทั้งหมดคลิปนี้นะครับที่ผมทำขึ้นมาในคลิปการตกปลาในฤดูร้อนเนี่ยผมพยายามอธิบายให้มันแคบที่สุดนะครับเพื่อที่ให้นาได้เข้าใจนะครับความจริงแล้วเนี่ยมันยังมีรายละเอียดลึกลงไปมากกว่านี้เพียงแต่ว่าผมเห็นอกเห็นใจนะครับสำหรับนาบางคนเองก็ไม่ชอบฟังอะไรที่มันยืดยาวเนี่ยผมก็เลยพยายามรวบรัดตัดตอนเอาข้อมูลที่พูดแล้วสื่อสารแล้วเนี่ยน้าจะพอเข้าใจนะครับแต่ถ้าหากว่าอยากได้ข้อมูลลึกลงกว่านี้มีน้าคนหนึ่งคนใดที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับอยู่ในสมุทรสาครบ้านแพ้วพวกนี้นะครับสามารถที่จะมานั่งตกปลาข้างๆผมได้เลยมาพูดคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคำถามทุกคำถามนะครับเกี่ยวกับการตกปลาผมมีคำตอบให้ทุกคำถามและเป็นคำตอบที่เจาะจงนะครับไม่ใช่ตอบแบบกว้างๆออกไปให้เราเอาไปคิดเอาเองเพียงแต่ว่าในการทำคลิปเนี่ยมันมีข้อจำกัดนะครับถ้าเกิดว่าเราทำนานพูดนานพวกนี้ก็จะมีความเบื่อหน่ายไม่อยากฟังไม่อยากดูไม่อยากชมผมจึงต้องตัดตอนไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปผมจะมีประโยชน์ต่อน้าๆหลายๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ